อบชีสค่ะก็ส่วนผสมก็มีข้าวโพดค่ะหรือจะเอาอย่างอื่นก็ได้หมูค่ะอันนี้ก็เป็นชีสอันนี้ก็เป็นไข่ค่ะเป็นน้ำมันพืชค่ะใส่นมกับไข่ทำเสร็จแล้วขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก็เอาน้ำมันค่ะให้ลงไปไม่ต้องเยอะนะคะตั้งตรงกระดานนะตั้งตรงกระดานยังไงก็หยดก็พริกค่ะพริกให้มันทั่วเลยค่ะกิ้งค่ะแล้วก็ใส่อันนี้ค่ะ2 ช้อนพอค่ะเราหั่นไปแล้วนะคะไม่ต้องเยอะค่ะไม่ได้ใส่ไปเถอะ เหมือนกันค่ะก็ใส่ไม่ต้องเยอะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะต่อไปก็ใส่ชีสค่ะพอเสร็จแล้วนะคะมันก็จะมีชีสเยิ้มๆออกมาเลยค่ะแล้วต่อไปก็จะเป็นอบค่ะเดี๋ยวใส่ผักในไอนะคะเอาใช้ประมาณแค่อันนี้พอประมาณนี้นะคะแล้วก็แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันแตะรอบด้านนะคะแต่แล้วร้อนนะคะจะเอาเป็นซอสอันอื่นก็ได้แต่เราเอาเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็วางลงแบบนี้ค่ะเราจะวางเป็นซิกแซกนะคะกินแล้วเราก็โรยข้าวโพดที่เหลือนะคะแต่ก่อนที่เราจะโรยเราต้องล้างมือก่อนแล้วก็ใส่หมู